ความรู้สึกดีใจแล้วก็แม่วาดจากสร้างสมาชิกของแม่วาดให้มันมีสายครัวแล้วก็ให้มันทันในซีในเดือนนี้แม่วาดจะเฮ็ดให้มันสำเร็จแล้วก็พาเขาโรงเรียนตามที่อาจารย์เพิ่นวางไว้เนาะแล้วก็ภูมิใจที่สุดที่ว่าลงบนใดก็ด้วยแม่วาดบ่เป็นหยังแม่วาดก็มีความรู้สึกว่าเว้ากับเขาไปแล้วเขาเอานำแม่วาดดีใจที่สุดเลยตัวนี้ว่าแม่วาดจะให้มันเข้มแข็งกว่าเก่าอีกเป็นเดือนต่อไปเนาะป่าไม้เขาไม่ว่าคือเดือนที่1นี่เดือนมกราเดือนนี้แม่นไม่ว่าสิพันซีซีไปลงเรือให้ได้ลงเรือน้ำทานประทานเพื่อที่ว่าแม่วาดบ่ฮู้จักหยังแม่วาดก็สิไปให้ได้แล้วก็มีแผนจะตอนหลังจากลองเรือมาแล้วเนี่ยคือวางแผนเก็บเงินออกรถบ่แม่ว่าบัดนี้อันนี้หลังจากมาแต่เฮียนน้ำทานประทานแล้วเนาะแม่วาดจะเก็บเงินแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งของแม่วาดแล้วก็ไปออกรถเดินกับใช้งานแล้วก็เฮ็ดกับใช้งานตามที่ว่าโรงเรียนเพิ่นสร้างมาแล้วก็พาเขาคอร์สทุกคอร์สแม่วาดสิบ่ให้ขาดแม่วาดสิไปทุกคอร์สที่ว่ามีโรงเรียนใดแม่วาดสิเดินตามถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวเนาะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ในของแม่วาสนาโพธิราชเนาะซึ่งเป็นผู้นำปัจจุบันเนี่ยคือว่ากำลังสร้างต้นสังตัวใน JC Lao Corporation ที่จะขับเคลื่อนต่อไปเพราะว่าการที่ธุรกิจคือใครก็คือทุกท่านในเขตที่ผ่านมาเนี่ยบ่แม่นเพียงแต่หูเกี่ยวกับบริษัทต้นสังกัดหูประธานหูสินค้าหูแผนการตลาดแล้วเขาสิรวยบ่แม่นเขาต้องหูหลายกว่านั้นแล้วอยากสัมภาษณ์ว่ามันต้องหูยังแน่แม่นอกจากเรื่องอื่นก่อนเฮาสิประสบความสำเร็จได้แม่ว่าต้องหูยังแน่เพราะต้องหูว่าสินค้าเพิ่นมากอยู่ตรงใดคันถ้าเฮาบ่พาคนเขาไปโรงเรียนจะได้เฮาสิฮู้แต่ว่าแม่วาดจะเอานำว่าคนแม่วาดนี่เขาไปเรียนเฮ็ด2เฮ็ด3อยู่คนให้เขาเห็นตัวจริงว่าแม่วาดเฮ็ดมาจังได๋ใดจังได๋โดยที่ว่าแม่วาดบ่เป็นหยังเนาะแม่วาดจะส่วนเขาไปเบิ่งแล้วก็พอบอกช่วยทีมงานแม่วาดเต็มที่ที่ว่าเขานัดคนให้แม่วาดลงเฮ็ดนึงโดยที่ว่าแม่วาดบ่ฮู้หยังก็สิได้เว้าตามมันมีปึ๊กของเพิ่นน่ะมันมีแผนของเพิ่นเนาะแม่วาดก็สิเอาเปิดตามนั้นแล้วก็สิสอนเข้าไประบบนั้นเพื่อว่าอยากเดินตามห้อยของอาจารย์คนเก่งคือว่าแม่วาดจะเป็นคนเก่งคือเพิ่นให้ได้ใน2018นี่นะโอ้สุดยอดเลยทีเดียวอันนี้ขนาดว่าอายุ50กว่าปีแล้วนี่